สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Butter Bear DIY นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆถักเสื้อกันหนาวนะคะ เป็นเสื้อกันหนาวลาย Granny Square นะคะ เป็นคลาสสิก Granny Square ในการเริ่มทำเสื้อเราจะเริ่มถักสี่เหลี่ยม2แผ่นนะคะ ก็คือแผ่นหน้ากับแผ่นหลัง แต่ละแผ่นนะคะจะถักกี่แถวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะว่าต้องการความสูงและความกว้างของชิ้นงานเท่าไหร่นะคะ อย่างในรูปเนี่ยจะเป็นขนาด2ถึง3ขวบนะคะ เป็นถักให้ลูกสาว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆถักให้ตัวเองเนี่ยก็อาจจะเพิ่มแถวเข้าไปอีกจนกว่าจะได้ความกว้างที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราได้2แผ่นแล้วนะคะเราก็จะทำการเย็บติดกัน โดยเว้นช่วงคอกับช่วงแขนไว้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูอีกทีนะคะหลังจากที่เราถักสี่เหลี่ยมทั้ง2แผ่นเสร็จแล้วค่ะก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ที่เมย์ใช้ในโปรเจกต์นี้นะคะก็คือมีไหมพรมไม้โครเชต์ขนาด6 มมนะคะแล้วก็กรรไกรแล้วก็เข็มไว้สำหรับเก็บงานนะคะไหมพรมที่เมย์ใช้ในวันนี้นะคะเป็นของ Rico Design Winter Prince นะคะซึ่งเป็น Super Bulky เป็นขนาดของไหมพรมที่ค่อนข้างหนานะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีไหมพรมหรือว่าไม่มีไม้ถักขนาดนี้นะคะก็สามารถใช้ไหมพรมอะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับเข็มที่เพื่อนๆมีนะคะเพียงแต่ว่ากว่าจะได้งานชิ้นใหญ่เนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มแถวเข้าไปอีกหลายๆแถวเมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะเราก็ไปเริ่มแถวที่1ได้เลยค่ะแต่ว่าก่อนจะไปนะคะก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแถวที่1นะคะเราก็จะเริ่มด้วยการถักโซ่3ค่ะถักโซ่3เสร็จแล้วนะคะเราก็เลื่อนห่วงกับโซ่แรกเราก็จะได้วงกลมเล็กๆมา1วงนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดศูนย์กลางของงานแล้วเราก็ถัก3โซ่ค่ะ3โซ่นี้จะนับเป็น 1F นะคะพอได้ 1F แล้วก็ถักอีก 2F ในวงกลมค่ะตอนนี้เราก็จะได้ทั้งหมด 3F แล้วนะคะเราก็จะถักมุมด้วยการถัก2โซ่ค่ะแล้วก็ถักไปอีก 3F แล้วก็ถักไปอีก2โซ่ค่ะแล้วก็ถักไปอีก 3F แล้วก็ถักอีก2โซ่ค่ะแล้วก็ 3F เราก็ถัก2โซ่ค่ะพอถัก2โซ่เสร็จแล้วนะคะก็เลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแค่นี้แถวแรกเราก็เสร็จแล้วนะคะแถวที่2เราก็จะถัก1โซ่แล้วก็กลับด้านค่ะตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 3F นะคะในช่องว่างที่อยู่ใกล้ที่สุดพอ 3F เสร็จแล้วเราก็2โซ่เพื่อให้ได้มุมแล้วก็ 3F อีกครั้งนะคะในช่องว่างเดิมเราก็จะได้มุมขึ้นมาแล้วการไปมุมต่อไปนะคะก็คือถัก1โซ่ค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ 3F 2โซ่ 3F ค่ะเราจะไปมุมต่อไปนะคะก็1โซ่แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ 3F 2โซ่แล้วก็ 3F ค่ะ
เราจะไปมุมต่อไปนะคะก็1โซ่แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ 3F 2โซ่แล้วก็ 3F ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะก็1โซ่แล้วก็เลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะที่เราทำแถวที่2ก็เสร็จแล้วค่ะพอแถวที่3นะคะก็1โซ่แล้วก็กลับด้านค่ะแล้วก็ 3F นะคะในหลักในช่องว่างที่ใกล้ที่สุด 3F ถ้ามันไม่ใช่มุมเราก็ทำแค่ 3F นะคะแล้วก็1โซ่เพื่อไปยังช่องว่างถัดไปซึ่งเป็นมุมพอเป็นมุมนะคะเราก็จะทำ 3F 2โซ่แล้วก็ 3F ค่ะแล้วก็ไปยังช่องว่างถัดไปนะคะด้วยการถัก1โซ่แล้วก็ทำ 3F ตรงนี้เพราะว่ามันไม่ใช่มุมนะคะแล้วก็1โซ่ไปยังช่องว่างถัดไปซึ่งเป็นมุมพอมันเป็นมุมเราก็ต้องถัก 3F 2โซ่ 3F ค่ะแล้วก็ไปหลักถัดไปด้วยการถัก1โซ่แล้วก็ 3F ค่ะพอ 3F เสร็จแล้วก็1โซ่แล้วไปมุมถัดไปก็ 3F 2โซ่แล้วก็ 3F ค่ะแล้วก็1โซ่นะคะแล้วก็ยังไปยังช่องว่างถัดไปก็ 3F ค่ะ 3F เสร็จแล้วก็1โซ่แล้วก็ไปยังมุมสุดท้ายค่ะ 3F 2โซ่แล้วก็ 3F ค่ะเสร็จแล้วก็1โซ่แล้วก็เลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแถวที่3ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะก็คือ1โซ่แล้วก็กลับด้านถ้าไม่ใช่มุมก็ให้ถัก 3F ไปช่องต่อไปก็1โซ่ถ้าเป็นมุมก็ 3F 2โซ่ 3F นะคะก็คือทำอย่างนี้จนได้สี่เหลี่ยม2แผ่นค่ะพอเราได้สี่เหลี่ยมที่เรา2แผ่นที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเรามาดูการประกอบสี่เหลี่ยม2แผ่นเข้าด้วยกันค่ะการประกอบสี่เหลี่ยม2แผ่นเข้าด้วยกันนะคะก็คือจะเอาด้านถูกนะคะประกบกันไว้แล้วเราจะมาเริ่มเย็บช่วงไหล่ก่อนนะคะก่อนอื่นเราก็เริ่มที่ช่องว่างนะคะแล้วก็สอดเข็มนะคะเข้าไปทางใต้หลักตัว V เลยนะคะเอาไปใต้ตัว V ทั้ง2แผ่นเลยพันเข็มแล้วก็ดึงกลับมานะคะแล้วก็เลื่อนห่วงทำแบบเดิมซ้ำนะคะแล้วก็เว้นช่วงคอ
อย่างในคลิปเนี่ยเราจะถักติดกันทั้งหมด3หลักนะคะแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งนะคะก็ถักไปอีก3หลักถักติดกันไปอีก3หลักนะคะช่วงคอของเราก็จะเสร็จแล้วค่ะต่อไปก็คือเป็นช่วงแขนนะคะก็ดูว่าเราให้แขนกว้างขนาดไหนนะคะเราก็ต้องดูว่าเราอยากได้กว้างประมาณไหนอย่างในตัวอย่างนี้ก็คือจะ5หลักนะคะแล้วก็เว้น5หลักนะคะแล้วก็เย็บติดกันไปจนถึงชายเสื้อเลยค่ะทำแบบนี้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ เมื่อเย็บทั้ง2ฝั่งติดกันแล้วต่อไปมาดูวิธีการต่อแขนค่ะ ต่อแขนนี่ก็คือต้องทำจากด้านนอกนะคะ ดังนั้นเอาด้านที่ถูกต้องเนี่ยด้านที่อยู่ด้านนอกออกมานะคะ ต่อไปเราก็จะทำช่วงแขนนะคะ เราจะเริ่มจากช่วงใต้วงแขนนะคะ เราจะเห็นว่าตรงที่มันเป็นรอยเย็บเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างทั้ง2ด้านเลยนะคะเราก็เริ่มต้นด้วย3โซ่แล้วก็ถัก1 F นะคะในช่องว่างทางฝั่งซ้ายมือแล้วก็จะไปช่องต่อไป1โซ่แล้วก็3 F 1โซ่แล้วก็3 F นะคะไปเรื่อยๆจนถึงช่องเป็นถึงรอยต่อด้านบนนะคะซึ่งก็จะเหมือนกันรอยต่อด้านบนเนี่ยก็คือช่องว่าง2อันมันจะติดกันเราก็ในช่องว่างแรกเราก็จะถัก2 F ช่องว่างที่2ก็2 F เสร็จแล้วก็1โซ่แล้วก็ไปช่องว่างต่อไปค่ะก็3 F 3 F ไปเรื่อยๆจนวนไปถึงช่วงใต้วงแขนนะคะ ใต้วงแขนช่องว่างสุดท้ายนี่ก็คือ
ช่องว่างสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก 2F แล้วก็ลอดห่วงกับหลักแรกค่ะเท่านี้ก็เสร็จแถวแรกแล้วค่ะต่อไปก็ลอดห่วงกับช่องว่างแรกนะคะเพื่อเริ่มแถวที่2แล้วก็ 3F 1 โซ่ 3F 1 โซ่ไปเรื่อยๆตรงรอยต่อด้านบนที่มันเป็น4F นะคะตรงนี้ก็ให้ถัก1 โซ่แล้วก็ 3F ไปเลยค่ะทำไปจนจบแถวนะคะแล้วพอแถวที่3นะคะอันนี้ก็จะทำเหมือนถักปกติเริ่มต้นด้วย3 โซ่แล้วกลับด้านค่ะก็ถัก 1F นะคะ 1F นะคะ1 โซ่ 3F นะคะจะทำอย่างนี้จนจบแถวทำกลับไปกลับมาจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะต้องการความยาวเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นะคะอาจจะไปเร็วหน่อยถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ